ลังที่ซ่อนอยู่ในความเรียบง่ายของชีวิตในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ simplicity ครับหรือความเรียบง่ายคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วถ้าเราสามารถสร้างความเรียบง่ายในชีวิตเป็นนะครับความสุขที่มนุษย์ทุกคนต้องการจะมาอยู่ตรงหน้าคุณทันทีกับความเรียบง่ายทำไมความเรียบง่ายถึงสำคัญเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ปรัชญาในเอพิโซดนี้ครับตามแบบฉบับของ The Philosophy ครับ ผมมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ฟังซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากกาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านบนภูเขาอันแสนเงียบสงบมีช่างตัดหินผู้ถ่อมตัวอยู่ผู้หนึ่งเขามีชื่อว่าทาโร่ครับในทุกๆวันนะครับช่างตัดหินคนนี้ก็จะตัดแต่งรูปร่างของหินที่เขาได้เก็บหรือหามาได้ให้กลายเป็นก้อนอิฐเป็นกระเบื้องเปลี่ยนเป็นรูปสลักให้มันเป็นรูปเป็นร่างบ้างซึ่งคุณทาโร่ครับช่างตัดหินคนนี้ เขารู้สึกว่าเขาพึงพอใจกับวิถีชีวิตแบบนี้มากๆนี่คือความสุขที่เขาต้องการคุณผู้ฟังลองมาดูตรงนี้นะครับวิถีชีวิตของช่างตัดหินที่ชื่อว่าทาโร่คนนี้ดูเรียบง่ายใช่ไหมครับตื่นเช้าขึ้นมาไปหาก้อนหินเอาก้อนหินมาแกะสลักทำให้เป็นอิฐทำให้เป็นกระเบื้องดูมีความสุขมากเลยแต่แล้ววันหนึ่งมีจุดพลิกผันชีวิตของผู้ชายท่านนี้วันหนึ่งครับ มีพ่อค้ากลุ่มหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมหาเศรษฐีมีความมั่งคั่งมีเงินถุงเงินถังพ่อค้าเหล่านั้นเดินทางผ่านมาและเมื่อทาโร่มองเห็นพ่อค้าเหล่านั้นครับมีโอกาสได้เจอโดยบังเอิญเขารู้สึกเลยว่าทำไมพ่อค้าเหล่านี้พอเขาร่ำรวยเขาดูมีชีวิตที่ดีเขาดูมีความหรูหราเขาดูมีบารมีอยากเป็นแบบนั้นบ้างจังเลยทาโร่เริ่มเกิดความปรารถนาอยากได้ความมั่งคั่งมาครับซึ่งบางที ทาโร่เองก็อาจกำลังเจอกับความอิจฉาริษยาอยู่ก็ได้แต่หลังจากนั้นครับด้วยความที่ทาโร่มีดลบันดาลจากสวรรค์ครับทาโร่เกิดร่ำรวยขึ้นมาตามใจนึกเลยครับจากตอนแรกที่ทาโร่เป็นช่างแกะสลักหินครับแต่พอสวรรค์ดลบันดาลให้ทาโร่ก็กลายเป็นพ่อค้าผู้ร่ำรวยขึ้นมาเลยคุณผู้ฟังลองมาทายดูว่าหลังจากนั้นทาโร่จะมีความสุขมากขึ้นไหมครับเขารวยแล้วนะครับเขามีเงินแล้วนะครับเขามีบารมีด้วยมาดูกันว่านิทานเรื่องนี้ เล่าว่าอย่างไรต่อจากนั้นทาโร่ได้กลายเป็นพ่อค้าผู้มั่งคั่งแต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานทาโร่เริ่มตระหนักได้อย่างหนึ่งครับความมั่งคั่งทางวัตถุที่เขาเพิ่งได้มาเขารู้สึกว่ามันยังไม่พอมันยังน้อยเกินไปทาโร่อยากได้เพิ่มเขายังรู้สึกว่าทรัพย์สินเหล่านี้ยังไม่สามารถทำให้เขามีความสุขได้หลังจากนั้นครับทาโร่จึงปรารถนามากกว่านั้น เขาต้องการกลายเป็นกษัตริย์หรือเจ้าชายผู้มีอำนาจจากตอนแรกต้องการแค่เงินต้องการแค่ทรัพย์สินตอนนี้เขาต้องการอำนาจครับเขาต้องการการปกครองเขาต้องการบารมีและเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สวรรค์ก็ยอมดลบันดาลให้ทาโร่ได้พบกับความปรารถนาของตนหลังจากนั้นครับทาโร่ก็ได้เป็นเจ้าชายหรือเป็นกษัตริย์ตามใจนึกทาโร่ได้อยู่ในราชวังรอบล้อมไปด้วยข้าราชบริพารมีของหรูหรามีสตรีงามๆมีอาหารเลิศรสให้กินทุกวันแต่ครับทาโร่ก็รู้สึกว่ามันยังไม่พอเขารู้สึกว่ามันยังมีบางอย่างขาดหายไปแต่เขาก็ตอบไม่ได้ว่าเป็นอะไรหลังจากนั้นไม่นานเขาก็เพิ่งมารู้สึกได้ว่าความปรารถนาที่มันไม่มีอะไรมาเติมเต็มได้นั้น ทำให้ทาโร่ต้องการความต้องการมากขึ้นไปอีก เขาเริ่มขยับความต้องการมากขึ้นไปอีกครับทาโร่เริ่มปรารถนาที่จะกลายเป็นดวงอาทิตย์เหตุผลเป็นเพราะเขาจะได้ไม่ต้องรับผลกระทบจากความร้อนที่แผดเผาอันนี้เริ่มมีความแฟนตาซีแล้วครับและสวรรค์ก็ดลบันดาลให้ทาโร่ได้กลายเป็นดวงอาทิตย์หลังจากนั้นเมื่อทาโร่ได้กลายเป็นดวงอาทิตย์รู้สึกว่ามันดูซ้ำซากจำเจมากเลยจะไปไหนก็ไม่ได้ทาโร่เห็นก้อนเมฆมันเคลื่อนที่ไปนั่นไปนี่ ทาโร่ก็เลยอยากปรารถนาที่จะเป็นก้อนเมฆสวรรค์ก็ดลบันดาลให้ครับเพราะก้อนเมฆมันไม่สะทกสถานต่อดวงอาทิตย์สักเท่าไหร่นักหลังจากนั้นพอทาโร่กลายเป็นก้อนเมฆเขาก็ไม่พอใจเหมือนเดิมเขารู้สึกว่าก้อนเมฆมันบอบบางมันดูไม่มีความแข็งแกร่งเอาเสียเลยเขาก็เหลือบไปเห็นภูเขาทาโร่อยากที่จะเป็นภูเขาครับเพราะมันดูแข็งแกร่งดูยิ่งใหญ่จากนั้นความปรารถนาที่ต้องการเป็นภูเขาอันยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้น ภูเขาสามารถต้านทานทั้งลมและฝนจากเมฆได้ แต่จากนั้นไม่นานทาโร่ก็ถูกขุดเจาะครับ คือมีช่างตัดหินคนหนึ่งมาขุดเจาะภูเขา ซึ่งภูเขาลูกนั้นก็คือตัวทาโร่เอง และเขาก็พบความจริงว่าแม้แต่ภูเขาที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ก็ยังสามารถถูกเจาะและเสื่อมสลายได้ ทำให้ทาโร่ได้
อย่างรู้อย่างหนึ่งก็คือ ความปรารถนาที่ไม่รู้จักจบของตนมันทำให้ชีวิตของเขาไม่มีความสุขและคุณผู้ฟังครับหลังจากนั้นทาโร่ต้องการอะไรรู้ไหมครับทาโร่เริ่มต้องการปรารถนาที่จะกลับไปเป็นช่างแกะสลักหินดังเดิมครับเพราะเขารู้สึกว่านั่นต่างหากคือช่วงเวลาที่เขามีความสุขที่สุดและแน่นอนครับในฐานะของคนตัดหินผู้อยู่กับความเรียบง่ายสวรรค์ก็ดลบันดาลให้ทาโร่ได้กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมแต่ครั้งนี้เขาได้รู้สัจธรรมอย่างหนึ่งของชีวิตความสุขที่แท้จริงขึ้นอยู่กับความเรียบง่ายและความเข้าใจของชีวิตไม่ใช่ทรัพย์สินไม่ใช่อำนาจไม่ใช่ความปรารถนาที่ไม่รู้จักสิ้นสุดและก็ไม่ใช่ความแข็งกระด้างหรือความยิ่งใหญ่เช่นภูเขาทาโร่ได้ตรัสรู้แบบนั้นครับทีนี้ครับคุณผู้ฟังเรามาดูกันว่าทำไมการอยู่กับความเรียบง่ายกับความสุขมันเป็นสิ่งที่อยู่ด้วยกันซึ่งใน The Philosophy เองเราก็พูดถึงเรื่องนี้บ่อยใช่ไหมครับการเป็นคนเรียบง่ายจะส่งผลต่อทุกมิติชีวิตครับเพราะอะไรความคิดความปรารถนาหรือแม้กระทั่งข้าวของที่เรามีเมื่อใดก็ตามที่มันหลุดจากความเรียบง่ายไปเมื่อไหร่คุณจะรู้สึกว่าคุณมีเยอะเกินไปคุณจะรู้สึกกับความยุ่งเหยิงคุณจะเริ่มไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแล้วคุณจะเริ่มกังวลว่าของที่มีอยู่มันจะหายไปหรือไม่มันก็คือการกังวลกับอนาคตนั่นเองคุณเริ่มกังวลแล้วว่าของที่มีอยู่สิ่งนั้นได้มาอย่างนั้นมีประสบการณ์อย่างนั้นอย่างนี้คุณเริ่มเอาใจไปยึดติดกับอดีตแล้วคุณก็จะไม่มีความสุขนั่นเองซึ่งสิ่งนี้ผมเคยได้พูดไว้ในหนังสือ Become Supernatural นะครับอธิบายไว้ดีมากมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับความเรียบง่ายในชีวิตจะทำให้คุณค้นพบอิสระความสงบสุขและหลุดออกจากสิ่งที่เรียกว่าลัทธิบริโภคนิยมครับหรือลัทธิวัตถุนิยมคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วคนทุกวันนี้มีมากเกินไปครับมีของมากเกินไปและเมื่อเราเปิดไปในโลกที่ชื่อว่าโซเชียลมีเดียเราจะยิ่งรู้สึกว่าเราอยากเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นและเราก็จะไม่รู้จักพอคำถามก็คือการกระทำแบบนั้นทำให้เราค้นพบกับความสุขหรือไม่คำตอบที่ผมถามไปเมื่อกี้มีแค่คุณผู้ฟังที่ตอบได้ฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องพลังแห่งความเรียบง่ายกันเรามาเริ่มที่ตรงนี้ครับผมนำบทเรียนนี้มาจากคุณไอเซลแกงเกอร์คือในสัปดาห์นี้ผมมีโอกาสได้ทำหนังสือเนื้อหาหนักมากก็เลยอยากเอาปรัชญานี้มาให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้อีกรอบหนึ่ง Inner Peace and Mental Clarity ความเรียบง่ายจะทำให้เราค้นพบความสงบภายในและความชัดเจนทางจิตวิญญาณครับซึ่งตรงนี้ผมชอบมากคุณผู้ฟังลองนึกถึงใครก็ได้ที่คุณศรัทธามากที่สุดอาจจะเป็นศาสดาของท่านหรือเป็นคนที่ท่านรู้สึกว่าคนนี้แหละคือผู้นำทางจิตวิญญาณบุคคลเหล่านั้นหรือผู้นำเหล่านั้นมักจะมีความเรียบง่ายในชีวิตของตนครับชีวิตของพวกเขาดูเรียบง่ายมากแต่สิ่งที่มันยิ่งใหญ่จริงๆไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็นได้ด้วยตาแต่เป็นสิ่งที่อยู่ในจิตวิญญาณของคนคนนั้นคำถามคือแล้วในจิตวิญญาณของคนคนนั้นมีอะไรมาดูตรงนี้กันครับในทางวิทยาศาสตร์นะครับความสุขของมนุษย์คุณผู้ฟังว่าเกิดขึ้นจากทางโลกกายภาพหรือเกิดขึ้นในโลกของจิตวิญญาณครับในเรื่องของความสุขผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังส่วนใหญ่จะเลือกตอบว่าจริงๆแล้วความสุขมันเกิดขึ้นภายในมันเป็นความรู้สึกในทางวิทยาศาสตร์ก็บอกเช่นกันว่ามันคือสารเคมีบางตัวที่มันเกี่ยวข้องกับการทำให้มนุษย์พึงพอใจทีนี้ถ้าเราลองมาวิเคราะห์ดีๆครับจริงๆแล้วความสุขมันคือเรื่องของสภาวะภายในหมดเลยถูกไหมครับคำถามก็คือแล้วการที่เราเอาความรู้สึกทั้งหมดไปจดจ่อกับสิ่งที่ไม่ใช่ภายในแล้วเรามองว่ามันจะทำให้เรามีความสุขมันใช่คำตอบที่ถูกต้องจริงๆหรือไม่กลับกันครับถ้าผมให้คุณผู้ฟังนึกถึงใครก็ได้ที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณทำไมพวกเขาต้องนั่งสมาธิทำไมพวกเขาต้องพยายามทำให้ชีวิตตัวเองอยู่กับความเรียบง่ายให้มากที่สุดทำไมเขาต้องมีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ผู้คนได้รับอิทธิพลด้านบวกกับเป้าหมายนั้นเพราะมันทำให้จิตวิญญาณของเขาถูกเติมเต็มครับถูกเติมเต็มและมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะรู้เลยว่าความเรียบง่ายกับความสุขมันคือสิ่งที่ต้องอยู่ด้วยกันครับและทีนี้ถ้าเรามองถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เรามาลองนึกถึงนักปราชญ์ในโลกใบนี้ที่เคยถูกสร้างมานะครับเช่นโซเครติสเพโตรท่านมาร์คัสออเรเลียสหรือแม้แต่ทางฝั่งบ้านเราก็เป็นบุตดาใช่ไหมครับทำไมคนที่มีโอกาสได้ตื่นรู้มักจะเป็นคนที่เกิดขึ้นในยุคก่อนๆแต่ในศตวรรษที่21เรากลับหาคนเหล่านั้นได้ยากมากขึ้นเหตุผลจริงๆเป็นแบบนี้ครับเพราะทุกวันนี้มนุษย์เข้าถึงตัวเลือกที่มากเกินไปตัวเลือกที่ว่าอาจจะมาในรูปแบบของข้อมูลการ
ตัดสินใจทางเลือกบางอย่างซึ่งเมื่อก่อนเราอาจจะมีทางเลือกแค่2-3อย่างแต่ทุกวันนี้แทบจะมีไม่จำกัดเลยหรือแม้แต่ข้อมูลพอข้อมูลมันเยอะจนเกินไปมันทำให้จิตใจมนุษย์ครับเกิดสภาวะที่เรียกว่าฟุ้งซ่านครับเราไม่รู้ว่าเราจะเลือกอะไรเพราะทุกอย่างมันดูดีไปหมดมันเลยเกิดกลายเป็นผลลัพธ์ที่เรียกว่า the paradox of choice ครับเวลาเราเลือกตัวเลือกอะไรมาเราจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าตัวเลือกเหล่านั้นมันมีเยอะจนเกินไปและสิ่งเหล่านี้แหละครับทำให้เราเริ่มห่างจากความเรียบง่ายในการมีชีวิตมากขึ้นและในทางสถิตินะครับทุกวันนี้มนุษย์เข้าถึงนวัตกรรมเข้าถึงเทคโนโลยีเข้าถึงความสะดวกสบายมากขึ้นแต่ดูเหมือนว่าความสุขมันไม่ได้เพิ่มขึ้นตามความซับซ้อนความเครียดหรืออาการซึมเศร้าที่มันเกิดขึ้นได้ง่ายมากขึ้นมันคือสิ่งที่ตามมาจากตัวเลือกที่มากเกินไปดังนั้นข้อนี้คุณผู้ฟังเข้าใจได้เลยครับว่าเหตุผลที่ความเรียบง่ายมันสำคัญมันเป็นเพราะมันทำให้คุณได้กลับมาเข้าใจตัวตนภายในและแก่นแท้ของชีวิตมากขึ้นนั่นเองหากคุณต้องการสร้างความเรียบง่ายในชีวิตจงเริ่มเสียตั้งแต่วันนี้ครับแล้วคุณจะค้นพบความสุขตั้งแต่ภายในทีนี้คุณผู้ฟังก็จะเริ่มสงสัยแล้วถ้าต้องการสร้างความเรียบง่ายในชีวิตต้องการเข้าถึงจุดที่ตัวเองมีความสุขกับสิ่งธรรมดาในชีวิตต้องทำอย่างไรมาที่ข้อที่2ครับ You have to make yourself free from rampant consumerism คุณจะต้องเอาตัวเองออกจากลัทธิบริโภคนิยมครับคือถ้าคุณผู้ฟังยังรู้สึกว่าตัวเองเอาความสุขไปผูกกับสิ่งของอยู่คุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะไม่มีความสุขเมื่อได้สิ่งนั้นมาหรือไม่รู้จักพอแต่ตรงนี้จะมี disclaimer ครับการมีความต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใดแต่ถ้าเรามีความรู้สึกที่ว่าถ้าไม่ได้สิ่งนั้นมาจะไม่มีความสุขถ้าสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นในชีวิตจะถือว่าไม่ประสบความสำเร็จแบบนั้นแหละครับคุณจะพบกับความไม่รู้จักพอและมันจะทำให้คุณมีความทุกข์นั่นเองบทความนี้ก็บอกเช่นกันครับในทุกวันนี้พอเรามีตัวเลือกมากเกินไปลองนึกถึงสถานการณ์นี้ดูมีผู้หญิงคนหนึ่งไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อยาสีฟันสิ่งที่เธอพบเจอก็คือแบรนด์ยี่ห้อยาสีฟันต่างๆมากมายนับไม่ถ้วนหลากรูปแบบหลากคุณประโยชน์หลากการตลาดไม่ว่าจะเป็นทำให้ฟันขาวทำมาจากสมุนไพรบ้างละบรรเทาอาการเสียวฟันบ้างละซึ่งมันมีเยอะจนเกินไปหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นได้พิจารณามาสักพักเธอจึงเลือกซื้อยาสีฟันยี่ห้อหนึ่งมาแต่สถานการณ์นี้เธอกลับรู้สึกเหนื่อยล้าทางใจครับเพราะเธอไม่รู้ว่าตัวเลือกที่เธอเลือกมามันดีที่สุดแล้วหรือยังเหมือนที่ผมได้บอกไปในข้อที่แล้วเลยเจ้า paradox of choice มันเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ผมท้าให้คุณผู้ฟังลองอยากซื้ออะไรมาสักอย่างมีของสักอย่างที่อยากซื้อลองคิดมาสักอย่างครับทีนี้เข้าแอปพลิเคชันหนึ่งแล้วก็ไปเซิร์ชคำนั้นแล้วทีนี้แหละครับลองเลือกมาสักร้านหนึ่งร้านที่คุณพอใจมากที่สุดคุณจะเจอสภาวะที่ว่าไม่มีร้านไหนที่ทำให้คุณรู้สึกพอใจได้สักเท่าไหร่เพราะทุกร้านของมันดูเหมือนกันไปหมดเลยคุณไม่รู้เลยว่าตัวเลือกที่คุณเลือกจะดีที่สุดหรือไม่สิ่งที่คุณเจอก็คือเหนื่อยจากการช้อปปิ้งทั้งที่บางทีคุณอาจจะยังไม่ได้กดซื้อเลยก็ตามนั่นแหละครับคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อเจอ paradox of choice และตรงนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากแล้วทุกวันนี้ล่ะเราใช้เวลาในการตัดสินใจเลือกมากขนาดไหนหากวันนี้คุณผู้ฟังต้องการโทรศัพท์เครื่องใหม่คุณอาจจะเจอสภาวะที่ว่าแล้วเครื่องไหนเป็นเครื่องที่เหมาะกับคุณจะหาได้ยากมากหรือถ้าคุณจะเจอสภาวะที่ใช้เวลาไปกับการหาเยอะพอสมควรสิ่งนี้ไม่แม้แต่เรื่องของความสัมพันธ์เช่นอาการออกเดทการหาคนที่จะมาคบหาดูใจสมัยก่อนการที่จะเจอคนที่ถูกใจก็เราอาจจะต้องรอสุดสัปดาห์แล้วก็ใช้โอกาสนี้ไปหาคนที่ชอบแต่ทุกวันนี้ครับเรามีแอปพลิเคชันใช่ไหมครับเราสามารถไปผับไปบาร์เรามีแอปหาคู่เกิดขึ้นมีผู้ใช้หลายร้อยล้านคนแต่ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นก็คือคุณจะมีแนวโน้มที่จะพึงพอใจกับคนที่คุณมีโอกาสได้เจอน้อยกว่าเพราะมันหามาได้ง่ายไงครับทีนี้คำถามก็คือแล้วเราจะหลุดจากลัทธิบริโภคนิยมได้อย่างไรบทความนี้ครับเขาบอกว่าลองปลูกฝังรสนิยมของความเรียบง่ายหากตอนนี้คุณยังไม่มีความสุขกับสิ่งของที่คุณมีอย่าเพิ่งรู้สึกว่าคุณมีไม่พอครับเพราะบางทีคุณกำลังมีมากเกินไปอยู่นั่นเองเวลาเลือกสิ่งของจากการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดลองเปลี่ยนครับแค่ดีพอก็ได้แค่เลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองก็พอแล้วเพราะทุกวันนี้สิ่งที่ดีที่สุดมันไม่มีครับมันหาได้ยากมากเกินไปลดตัวเลือกของคุณลงไม่ต้องเปรียบเทียบมากเกินไปแล้วคุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นมันเรียบง่ายมากขึ้นนั่นเองจงโอบกอดความเรียบง่ายในชีวิต
แล้วท่านจะเป็นอิสระจากพันธนาการของวัตถุและลัทธิบริโภคนิยมครับนี่คือปรัชญาอย่างที่2และปรัชญาที่3อันนี้น่าสนใจมากครับเราจะพูดถึงเรื่องความสำเร็จผมสารภาพเลยว่าถ้าพูดถึงวิถีความสำเร็จจริงๆแนวความคิดมันจะไม่ได้แตกต่างกันมากครับมันอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่มันจะคล้ายๆกันก็คือจงทำงานหนักจงมีระเบียบวินัยจงมีเป้าหมายที่แจ่มชัดและยาวไกลมันก็จะทำนองนี้ใช่ไหมครับเรามาดูตรงนี้กันว่าปรัชญานี้เขาบอกว่าอย่างไรนักปรัชญาคนหนึ่งที่ชื่อว่าบิงชูฮานครับเขาได้ให้มุมมองของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในปัจจุบันซึ่งมันจริงมากเราเปลี่ยนจากสังคมที่มีระเบียบวินัยหรือ Discipline Society กลายเป็นสังคมแห่งความสำเร็จแทนซึ่งชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Achievement Society ครับย้อนกลับไปในยุคอุตสาหกรรมแรกเริ่ม Disciplinary Society ก็คือมันคือข้อกำหนดหรือกฎระเบียบที่ห้ามทำอย่างนั้นห้ามทำอย่างนี้หรือก็คือสิ่งที่เราทำไม่ได้เปรียบเสมือนโลกแห่งค่ายทหารนี่คือสิ่งที่มนุษย์ยุคก่อนใช้ชีวิตอยู่ครับเราอยู่ด้วยกฎระเบียบแต่ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกของ Achievement Society ครับมันจะตรงกันข้ามกับ Discipline Society มันเป็นโลกแห่งอิสระและมีโอกาสมากมายไม่รู้จบมันก็เหมือนจะดีใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้นะครับเรากำลังอยู่ในสังคม Achievement Society เรากำลังอยู่ในสังคมแห่งความสำเร็จแต่จากการที่เราเคยถูกกดขี่การที่เราเคยถูกบีบบังคับให้ทำการกฎระเบียบมันกลับกลายเป็นว่าเรานี่แหละมาเคี่ยนตีตัวเองมากำหนดกฎระเบียบให้ตัวเองเช่นคนนั้นประสบความสำเร็จแบบนั้นในโซเชียลมีเดียคนแบบนั้นได้ประสบความสำเร็จคนนั้นมีอย่างนั้นมีอย่างนี้ทำไมเราไม่มีบ้างล่ะเราต้องมีบ้างสิทำอะไรดีทีนี้มันกลับกลายเป็นว่าความปรารถนาของเราถูกขับเคลื่อนจากการเปรียบเทียบความสำเร็จในสังคมที่สังคมมองว่ามันเป็นความสำเร็จนะครับและตรงนี้แหละครับมันก็คือการที่มนุษย์เริ่มมาเคี่ยนตีตัวเองอีกครั้งหนึ่งเราจะเริ่มได้ยินคำว่าการทะเยอทะยานการประสบความสำเร็จจะต้องใช้ความพยายามในการไล่ทันสังคมไม่ได้คุณต้องมีบัญชี LinkedIn ที่มีตำแหน่งงานมีรีสูเม่ที่หรูหราต้องแสดงให้โลกเห็นว่าคุณมีชีวิตที่น่าทึ่งและประสบความสำเร็จมากขนาดไหนทีนี้แหละครับปัญหาก็คือแล้วถ้าเรามีเป้าหมายหรือความปรารถนาในทำนองนี้เราจะพบความสุขจริงๆหรือไม่อันนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังช่วยกันตอบมากเลยดังนั้นปรัชญานี้จึงอยากให้ทุกท่านได้ลองกลับมาทบทวนตัวเองครับว่าความปรารถนาที่คุณมีอยู่เป้าหมายชีวิตที่คุณมีอยู่กำลังถูกขับเคลื่อนจากแรงกดดันความสำเร็จในสังคมหรือไม่ถ้ามันเป็นแบบนั้นคุณจะไม่ต่างจากทาโร่ที่ผมเล่าไปในตอนแรกเลยครับเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วก็อยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้สุดท้ายไม่มีความสุขแต่คุณอาจจะเสียเปรียบทาโร่อย่างหนึ่งบางทีคุณอาจจะไม่สามารถย้อนกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมเหมือนทาโร่ได้ครับเพราะชีวิตของเราเมื่อเดินหน้าแล้วมันคือเดินหน้าไปเลยอยากให้คุณผู้ฟังฟังประโยคนี้เราอาจลงเอยด้วยการมีทรัพย์สินในธนาคารที่น้อยลงถ้าเรารู้จักใช้ชีวิตที่เรียบง่ายเราอาจจะโพสต์สิ่งที่น่าตื่นเต้นในโซเชียลมีเดียน้อยลงแต่สิ่งที่เราจะได้รับกลับมาก็คือเราจะหมดไฟในชีวิตยากขึ้นเราจะรู้สึกว่าความหมายกับสิ่งเล็กๆในชีวิตมันเพิ่มมากขึ้นเราจะได้สัมผัสกับชีวิตที่ลึกซึ้งและสวยงามมากขึ้น less is more ครับยิ่งน้อยยิ่งเรียบง่ายยิ่งมีมากคำว่ามีมากในที่นี้ก็คือความสุขนั่นเองแทนที่ท่านจะพยายามวิ่งจากเป้าหมายหนึ่งไปยังอีกเป้าหมายหนึ่งลองนั่งลงแล้วก็คิดดูว่าระหว่างทางที่คุณวิ่งไปที่เป้าหมายเหล่านั้นคุณทำไปทำไมคุณมีความสุขระหว่างทางบ้างหรือไม่ถ้าคุณจะทำเป้าหมายนี้จริงๆคุณสามารถทำมันได้ไปทั้งชีวิตหรือไม่ถ้าคำตอบคือใช่แสดงว่าคุณค้นพบความหลงใหลหรือแพชชั่นของตัวเองแต่คนส่วนใหญ่ยังตอบว่าไม่อยู่ครับในทุกวันนี้และนี่เป็นเหตุผลที่เรามาเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยกันสุดท้ายนี้สิ่งที่สอนใจทั้งตัวผมเองแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังน่าจะได้เรียนรู้มากที่สุดก็คือเรื่องของทาโร่ครับทาโร่จากที่เป็นช่างตัดหินเขาเป็นทั้งพ่อค้าผู้มั่งคั่งเป็นดวงอาทิตย์เป็นกษัตริย์เป็นเมฆเป็นภูเขาแต่สุดท้ายแล้วเขาก็มาตระหนักได้ว่าชีวิตที่เรียบง่ายความเรียบง่ายที่เขาได้รับมันมีค่าเทียบเท่ากับตำแหน่งอันทรงเกียรติหรือความยิ่งใหญ่ที่เขาได้สมหวังในตอนแรกเลยแต่ราคาที่มันต้องจ่ายช่างแตกต่างกันอย่างมหาศาลและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังนะครับที่ว่าทำไมความเรียบง่ายกับความสุขมันถึงเชื่อมโยงกันและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับ
คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้กับผมได้ในพรีเมียมคอนเทนต์ที่พวกเราได้จัดทำขึ้นมาให้ในพรีเมียมคอนเทนต์ครับจะเป็นความรู้ที่พวกเราจัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษในที่อย่างนั้นจะมีทั้งตำราความสำเร็จการพัฒนาตัวเองหรือแม้แต่ความรู้สายดาร์กนะครับซึ่งบางความรู้ผมก็ไม่สามารถเอามาพูดในที่สาธารณะได้จริงๆผมเลยขออนุญาตนำไปทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์นะครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้กับพรีเมียมคอนเทนต์ของเราสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.thelibrarylearn.com และเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆที่เลือกมาเรียนรู้กับ The Library Learn รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วหากอยากเรียนรู้เรื่องปรัชญามากขึ้นเดี๋ยวผมจะแนบคลิปที่เกี่ยวข้องไว้หลังจากที่ outro ขึ้นนะครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยูวสินขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ